แล้วจะมีการพรีเซนต์แบบไหนเพื่อให้คณะจัดกรรมการแน่นอนอุดมใสมั่นใจเกินร้อยเราจะพรีเซนต์ออกมาให้ดีที่สุดและทุกคนท่าติดตามเลยว้าวทางด้านเราต้องรู้กันนะและอีกอันนึงนี่ทริคไม่แบบให้การบอกว่างานไม่แบบให้สง่างามสะกดใจคุณเบิร์สำหรับตัวน้องเองสิ่งแรกที่ต้องมีก็คือความมั่นใจและคิดได้แต่ตลอดว่าตัวเองคือหงเวลายามออกมาจะได้งามคือหงว้าวเราต้องคิดแบบนั้นพอวันนี้ก็คือหงเหมือนกันโอเคทุกคนพลาดตัวแรกเลยนะครับสุดลับอีกนั่นคือพลังของผู้หญิงจักรวาลทั้ง10 คนจะมาเดินดีเซนสุดรักอีกทุกคนได้เบิ่งกันอย่าลืมโหวตไปของ3นี้ผ่านของพอไฟโดยอัตโนมัตินำเด้อทุกคนเป็นที่อยู่ทางบ้านและเขาเสียว่าสาวๆอาจจะพร้อมแล้วและคริสติน่าอาจจะพร้อมแล้วต่ออยู่ที่ด้านหน้าเวทีAnd now is the time that you're waiting for. Top 10 Evening Gown Competition performed by Rising Star Gok Suicide Sulakin.